ออนนิดหน่อยถึงกับได้เป็นที่หนึ่งเลยนะคะเฮียเป็นแฟนกันเถอะคะบอยปกรณ์บอกรักชิปปี้ซิลินที่หนึ่งหลังจากถูกออนขอความรักทำกองเชียร์ในยิ้มตามไม่หุบเลยนะคะหลังจากโพสต์ภาพพร้อมข้อความแฮปปี้นิวเยียร์กันมาก่อนหน้านี้ก็เสิร์ฟความฟินกันมาติดๆค่ะสำหรับนางเอกสาวชิปปี้ซิลินปรีดียานนท์กับพระเอกหนุ่มมาเซอร์บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วภายใต้ข้อความอวยพรวันเกิดของนางเอกสาวรุ่นน้องก็ชวนบรรดาแฟนคลับที่มีความจิ้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยทวีความฟินไปเรื่อยๆค่ะความจิ้นความฟินเนี่ยเมื่อมีมากขึ้นก็แน่นอนละค่ะอยากจะเห็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่อยู่ติดกันเมื่อสาวชิปปี้ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มบอยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่าแฮปปี้เบิร์ดเดย์พี่บอยของชิปค่ะขอให้แฮปปี้แข็งแรงแข็งแรงหล่อๆรวยๆรักหนูมากๆขอโทษด้วยที่งองแงในหลายๆครั้ง Love you the most อยากให้พี่บอยรักหนูที่สุดให้คนอื่นเป็นที่โลก็ได้แต่พี่ต้องรักหนูเป็นที่หนึ่งนะคะแหมงานนี้การขอเป็นที่หนึ่งขอให้รักเป็นที่หนึ่งแบบนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะเตรียมตัวชูป้ายกันเป็นชิปปี้บอยกันรัวๆถูกต้องไหมล่ะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะความฟินไม่หมดแค่นั้นเมื่อสาวชิปปี้ได้โพสต์คลิปอ้อนหนุ่มบอยพร้อมทั้งแคปชั่นประกอบว่าพี่บอยหายงอนแล้วแหมเรียกได้ว่าในคลิปเนี่ยพูดกันน่ารักปนอ้อนกันด้วยนะคะฟังยังไงก็น่ารักละค่ะแอบลุ้นนะคะว่าขอให้ทั้งคู่นี้มีข่าวดีกันไวๆจะเป็นไงก็รอเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ